สวัสดีครับเพื่อนซีผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลการลงทุนของรายการ Inside Brief แบบนัวๆกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ คือภารกิจหลักของการพูดคุยครั้งนี้เนี่ยเราจะมาชำละผลประกอบการไตรมาสแรก ปี 2569 ของบริษัท G-Able จำกัด มหาชน หรือ Gable กันครับ น่าสนใจมากตัวนี้ ใช่ครับ ซึ่งหัวข้อตอนของเราวันนี้ก็คือ Gable Q169 พลิกกำไร 84 ล้าน ร่างทองชำแหละแบ็กหลอก 6.9 พันล้าน และจุดรับแนวรับสำคัญครับ โห แค่ชื่อหัวข้อก็จัดเต็มแล้วนะคะ คือถ้าให้ผมเปรียบภาพให้เห็นชัดๆเลยนะฮะ ตอนนี้ Gable เนี่ยเปรียบเสมือนแบบยักษ์ไอทีที่ซุ่มกับงานจนเต็มมือครับ คือเคยซุ่มซ่อนตัวปรับโครงสร้างอยู่ในเงามืดมาสักพักหนึ่ง แต่วันนี้ถึงเวลาปล่อยพลังทำกำไรให้ผู้ถือหุ้นได้ใจชื้นกันแบบกริบๆแล้ว ใช่ค่ะ คือบริบทที่ทำให้ยักษ์ตนนี้เริ่มปล่อยพลังได้เนี่ย มันมาจากภาพใหญ่ของอุตสาหกรรม ICT ในไทยเลยนะคะ ที่กำลังก้าวพ้นยุคแบบแค่เอาระบบย้ายขึ้นคลาวด์พื้นฐานนะคะ อ๋อ คือไม่ใช่แค่ย้ายเซิร์ฟเวอร์แล้ว ถูกต้องค่ะ มันไปสู่ยุคของการฝัง AI เข้าไปในกระบวนการทำงาน แล้วก็เรื่อง Cyber Security ที่มันซับซ้อนขึ้นมาก อืม ซึ่ง Cave Bell เป็นตัวอย่างของการรื้อโครงสร้างธุรกิจให้รับกับเทรนด์นี้เลย แล้วผลลัพธ์คือมันไม่ได้มาแบบเป็นวิสัยทัศน์ลอยๆนะคะ แต่มันออกมาเป็นตัวเลขในไตรมาสนี้แบบชัดเจนมาก งั้นเรามาเจาะตรงปรากฏการณ์พลิกกำไรกันเลยดีกว่า ตัวเลขกำไรสุทธิไตรมาส 1 ปี 69 เนี่ย พุ่งทะยานขึ้นไปถึง 83.95 ล้านบาทเลยนะครับ ขุย คือเติบโตต้อง 1,226% นะครับ เทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนที่เคยขาดทุนอยู่ 8.18 ล้านบาท พลิกจากขาดทุนเป็นกำไรหลัก 80 กว่าล้านเลยนะคะ ใช่ครับ การกระโดดของกำไรครั้งเนี้ยมันเหมือนแบบนักวิ่งมาราธอนที่เพิ่งปลดเสื้อถุงน้ำหนักทิ้งไปเลยอะครับ เห็นภาพเลยค่ะ แต่มันมีคำถามที่ต้องท้าทายกันนิดนึงคือตัวเลขกำไรก้าวกระโดดแบบนี้เนี่ยมันเป็นแค่เทคนิคทางบัญชีหรือเปล่า แบบขายสินทรัพย์ชั่วคราวหรือว่าเคฟเบลเขาเจอสูตรร่างทองของจริงที่ทำซ้ำได้ในระยะยาวครับ เป็นรางทองของจริงเลยค่ะ คือมาจากแก่นของธุรกิจและประสิทธิภาพล้วนๆลองมาดูไส้ในตรงโครงสร้างรายได้รวม 1,519 ล้านบาทดูนะคะ ครับ จุดเปลี่ยนมันไม่ได้อยู่ที่ว่ายอดขายโตกี่เปอร์เซ็นต์แต่อยู่ที่ความสามารถในการทำกำไรค่ะ อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยขยับขึ้นมาเป็น 19.3% ขยับขึ้นมาเยอะนะ ใช่ค่ะ แล้วอัตรากำไรสุทธิหรือ NPM เนี่ยกระโดดมาเป็น 5.45% เลยจากปีก่อนที่เคยติดลบนะคะ โห แต่จุดที่น่าสนใจสุดๆ คือเขาควบคุมค่าใช้จ่าย SG&A ให้ลดลงได้ถึง 16% ด้วยค่ะ เดี๋ยวนะขอเบรกตรงนี้นิดนึงครับ คือรายได้ตั้ง 1,500 กว่าล้าน แต่ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารกลับลดลง 16% เนี่ยมันแอบขัดความรู้สึกอยู่นะ ปกติยิ่งขายของเยอะ มันก็ต้องแบบจ้างเซลล์เพิ่มจ่ายค่าคอมเพิ่ม มีค่าขนส่งอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับทำไมรายจ่ายมันถึงหดลงได้อะ นึกออกเลยค่ะที่เป็นห่วงตรงนี้ แต่นี่แหละค่ะคือกลไกของ operating leverage ที่มาจากการเปลี่ยน business model แบบพลิกโฉมเลย ยังไงนะครับ คือธุรกิจเดิมของ Gable เขาจะหนักไปทางขายฮาร์ดแวร์หรือรับเหมาระบบที่เป็น SI แบบดั้งเดิมใช่ไหมคะ อ่าฮะ ระบบเซิร์ฟเวอร์ตู้ใหญ่ๆอะนะ ใช่ใช่ซึ่งมันต้องใช้คนเยอะมากไปติดตั้ง ต้องมีโกดังเก็บของมีต้นทุนจมบานตะไทย แต่พอเขาขยับมาเน้นซอฟต์แวร์และการให้บริการบนคลาวด์เนี่ยการส่งมอบงานมันผ่านระบบดิจิตอลหมดเลยค่ะ พอเป็นงี้ต้นทุนคงที่มันก็ไม่ได้เพิ่มตามยอดขายไงคะ พอยอดขายทะลุจุดคุ้มทุนปุ๊บ รายได้ที่เพิ่มขึ้นทุกๆบาทมันก็เลยไหลมาเป็นกำไรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย โดยไม่ต้องแบกภาระหลังบ้านหนักๆอีกแล้ว อ๋อ เข้าใจแล้ว แปลว่ากำไรที่พุ่งกระฉูดเนี่ยคำตอบไม่ได้อยู่ที่การขายของได้มากขึ้น แต่อยู่ที่สิ่งที่พวกเขาขายมันเปลี่ยนไปใช่ไหมครั ถู บ กต้องที่สื่อค่ะ จากเดิมที่เป็นแค่แบบพ่อค้าคนกลางรับของมาขายไปเป็น SI ทั่วไป ตอนนี้คือกลายเป็นเจ้าของสูตรอาหารแล้วก็เปิดร้านเองเลย เปรียบเทียบจะเห็นภาพเลยค่ะ คือเขาหันมาลุยซอฟต์แวร์ของตัวเองหรือ own IP แบบเต็มตัวเลย ซึ่งมาจิ้นมันได้เต็มๆใช่ไหมฮะ แน่นอนค่ะ ไม่ต้องไปแบ่งกำไรให้เจ้าของ Product ต่างประเทศแล้ว แล้วบริการ AI อย่างแพลตฟอร์ม Gable.ai นี่คือตัวชูโรงเลยนะคะ เขาเน้นเรื่อง Data Visibility แล้วก็ Data Governance ค่ะ คือก่อนที่องค์กรจะเอาข้อมูลไปให้ AI ประมวลผลเนี่ย ข้อมูลมันต้องสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบก่อน ซึ่ง Gable เขาใช้แนวทางที่เรียกว่า Shift Left Data Tools ค่ะ หรือก็คือการทำ Data Contract เดี๋ยวขอหยุดตรงคำศัพท์นี้นิดนึงครับคำว่า shift left เนี่ย
ถ้ามองในมุมผู้บริหารทำไมถึงต้องแคร์ว่าจะชิฟไปทางซ้ายหรือขวาครับตราบใดที่ระบบ AI ปลายทางมันยังทำงานได้อะ คือต้องมองภาพวงจรข้อมูลเป็นเส้นตรงจากซ้ายไปขวานะคะ ครับ ซ้ายไปขวา ซ้ายคือจุดเริ่มต้นตอนเขียนโค้ดและสร้างข้อมูล ส่วนขวาคือปลายทางที่พวก Data Scientist เอาไปให้ AI เรียนรู้ค่ะ ฮะ ปัญหาคลาสสิกเลยคือองค์กรส่วนใหญ่ปล่อยให้ข้อมูลมันไหลไปเรื่อยๆ จนถึงปลายทาง แล้วค่อยมา ข้อมูลพัง ข้อมูลไม่ตรง PDPA รั่วอะไรแบบเนี้ยค่ะ โอ้โห แล้วไปแก้ปลายทางนี่งานช้างเลยนะ ม แต่ทีนี้พอเป็น Shift Left มันคือการย้ายตัวตรวจสอบกลับไปซ้ายสุดเลยค่ะ ไปดักไว้ตั้งแต่ระดับโค้ดกำหนด Data Contract ไว้เลย ถ้าข้อมูลไม่ตรงสเปค ระบบจะไม่ยอมให้สร้างขึ้นมาตั้งแต่แรกเลยค่ะ เฮ้ย เหมือนเราวางระบบเครื่องกรองน้ำขั้นเทพไว้ตั้งแต่ต้นน้ำเลย ไม่ใช่ปล่อยให้ขยะลอยมาแล้วไปจ้างคนตักออกที่ปลายแม่น้ำแบบนั้นใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ เป๊ะมาก ซึ่งเครื่องมือตรวจสอบพวกนี้แหละ คือ Own IP ที่มีมูลค่ามหาศาล แล้วมันสะท้อนในงบด้วยนะคะ ลองดูตัวเลขสินค้าคงคลังสิคะ เหลือแค่ 13.16 ล้านบาทเอง โห น้อยมาก เพราะซอฟต์แวร์ไม่ต้องสต็อกของให้เสี่ยงตกรุ่นไงคะ แล้วโมเดลนี้ยังทำให้เขาตั้งเป้ารายได้ประจำหรือ recurring income ไว้สูงถึง 40-50% เลยด้วยซ้ำ แต่ผมมีคำถามเจาะลึกนิดนึงครับ คือในโลกที่มีบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ ระดับโลก ให้บริการคลาวด์แล้วก็ AI เยอะแยะเต็มไปหมด ซอฟต์แวร์ของ Gable มีจุดแข็งอะไรล่ะครับ ที่ทำให้องค์กรระดับ Enterprise ในไทย ต้องควักกระเป๋าเลือกใช้ของเขาอะ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือเจ้ายักษ์ใหญ่เนี่ยโครงสร้างพื้นฐานเขาดีจริง แต่สิ่งที่องค์กรในไทยต้องการจริงๆ คือโซลูชันที่เจาะลึกเข้ากับสภาพแวดล้อม และกฎระเบียบเฉพาะของเมืองไทยค่ะ พวกข้อกฎหมายอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่อง Cyber Security แล้วการที่ Gable เข้าไปวางโครงสร้างตัวกรองที่ระดับรากฐาน เชื่อมระบบเก่าเข้ากับคลาวด์ตัวใหม่เนี่ย มันคือการแก้ปัญหาแบบเจาะจงมาก แล้วรายจ่ายด้านความปลอดภัยพวกนี้ มันเป็นแบบ non discretionary ค่ะ คือตัดทิ้งไม่ได้ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะแย่แค่ไหน คุณหยุดป้องกันแฮกเกอร์ไม่ได้หรอกค่ะ ใช่ อันนี้จริง โดนแฮ็กทีหนึ่งนี้จบเลยนะ ใช่ค่ะ ความจำเป็นตรงนี้แหละที่ทำให้อยู่ดีๆ ยอดจองล่วงหน้ามันถึงมหาศาลขนาดนี้ งั้นมาพูดถึงยอดจองล่วงหน้ากันเลยดีกว่า คือสินค้ามาจิ้นสูงแค่ไหนเนี่ย ถ้าไม่มีคนซื้อก็เปล่าประโยชน์เนาะ แต่สำหรับ Gable ดูเหมือนมีลูกค้ารอจ่ายเงินล้นมือเลยครับ เรามาชำแหละไม้ตายสำคัญกันดีกว่า นั่นคือ Backlog หรือยอดงานในมือรอรับรายได้ครับ ตัวนี้พีคมากค่ะ พีคจริงครับ ทำสถิติ all time high ทะลุไปถึง 6,941 ล้านบาทครับ เพิ่มขึ้น 15% จากปีก่อน นี่มันกำแพงประการหินชัดๆอะ แล้วมันเป็นเครื่องยนต์ที่จะดันรายได้ให้โตตามเป้า 5-15% ในปี 2569 เลย โดยในนั้นเนี่ยประมาณ 45% เป็นงาน Digital Transformation ที่สัญญายาว 18-36 เดือนเลยนะฮะ ยาวมากค่ะ แถมกระแสเงินสดก็ตุนไว้เพียบเลย 1.3 ถึง 1.6 พันล้านบาท และที่เด็ดสุดคือ ไม่มีหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยเลยครับ Zero interest bearing debt เลย โหโล่งเลยนะคะแบบนี้ ใช่ครับ แต่ขอโยนคำถามกระตุ้นความคิดนิดนึง การมี Backlog 6,900 ล้านเนี่ย เป็นเรื่องดีแน่ ๆ แต่ในทางปฏิบัติมันมีความเสี่ยงไหมครับที่ Gable จะส่งมอบงานไม่ทัน หรือมันจะเป็นแค่ตัวเลขที่ดูดีในกระดาษ แต่แปลงเป็นเงินสดได้ช้าครับ เรื่อง execution risk เนี่ยเป็นของคู่กันเลยค่ะ เวลามี backlog เยอะๆ แต่พอเราไปกางไส้ในดูเนี่ย งานที่สัญญายาว 18-36 เดือน มันแปลว่าเขาไม่ได้ต้องตาลีตะเลิกส่งมอบทั้งหมดพรุ่งนี้ไงคะ อ๋อ ค่อยๆ ทยอยทำไป ใช่ค่ะ มันให้สิ่งที่เรียกว่า visibility ของรายได้ยาวไปถึง 4.5 ไตรมาสล่วงหน้าเลย ผู้บริหารก็วางแผนกำลังคน และกระแสเงินสดได้ชิวๆเลยค่ะ แล้วพอบริษัทเงินสดล้นมือบวกกับไม่มีหนี้มีดอกเบี้ยเขาก็ไม่โยนบีบจากต้นทุนทางการเงินค่ะ ไม่ต้องไปบ้าจี้ลดราคาประมูลแย่งงานมาโปะหนี้แบงก์เขาสามารถเลือกรับเฉพาะงานที่มาจิ้นสูงๆได้แบบหล่อๆเลยค่ะ เข้าใจละ แล้วพอพื้นฐานบริษัทมันร่างทองขนาดนี้ เราลองมากางหน้าปัดเทคนิคแล้วก็ valuation ดูบ้างไหมครับว่า ราคากระดานมันตอบรับความยอดเยี่ยมนี้หรือยัง ได้เลยค่ะ เริ่มจากหน้าปัด valuation dial หรือความถูกแพงกันก่อนเลยนะคะ ครับ ตอนนี้ PE อยู่แค่ระดับ 8.7 เท่าค่ะ เฮ้ยแค่นี้เองเหรอ ใช่ค่ะ แล้ว PBV อยู่ที่ 1.17 เท่า จุดเด่นอีกอย่างคือ dividend yield ปันผลนี่แหละค่ะ สูงปรี๊ดถึง 8.38% เลย เ
เพิ่งปันผลไป 0.32 บาทต่อหุ้นด้วยนะคะ โหปันผลดุมาก แต่ที่ดิฉันอยากให้ดูคือค่า PEG ratio ค่ะ อยู่ที่ 0.28 เอง ซึ่งต่ำกว่า 1 มากๆ การที่ค่า PEG มัน 0.28 เนี่ย แปลว่ามันยังไงครับ ค่า PEG มันคือการเอาความถูกแพงมาเทียบกับอัตราการเติบโตค่ะ การที่มันต่ำเตี้ยขนาดนี้ แปลว่าราคากระดานตอนนี้เนี่ยตลาดแทบจะไม่ได้ให้มูลค่าการเติบโตของเขาเลยค่ะ เหมือนมองข้ามกำไรที่โตเป็น 1,000% ไปเลยอะ อ้าวเดี๋ยวถ้ามันดีแบบเป็นหุ้นไกลพันธุ์ value growth hybrid ขนาดนี้เนี่ย คือได้ทั้งปันผลหนักแบบหุ้นคุณค่า แล้วก็กำไรโตแรงแบบหุ้นเติบโตทำไมตลาดยังให้ PE แค่ 8 เท่ากว่าๆครับ ตลาดมองพลาดหรือมีอะไรที่เรายังไม่ได้มองครับเนี่ย ดิฉันมองว่าตลาดยังติดภาพจำเดิมๆค่ะ ภาพที่โกลบอลเป็นแค่บริษัทขายฮาร์ดแวร์มาจิ้นต่ำๆโตตามวัฏจักรฮาร์ดแวร์ตลาดยังปรับตัวรับโครงสร้างโอน IP ใหม่นี้ไม่ทันค่ะ อ๋อ ภาพจำมันยังชัดอยู่ ใช่ค่ะ ซึ่งกำไร 84 ล้านในไตรมาสนี้ มันเพิ่งจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเอง ช่องว่างตรงนี้ล่ะค่ะคือโอกาส ลองดูมุมมองจากสถาบันผ่าน IAA Consensus สิคะ สถาบันว่าไงบ้างครับ เขาเริ่มจับสัญญาณได้แล้วนะคะ ให้เป้าเฉลี่ยกันที่ 4.25 บาท อย่างฟินันเซียเนี่ยให้เป้า 4.20 บาท ลุ้นกำไรปีนี้นิวไฮแตะ 328 ล้านบาทเลย ส่วน KXT ก็ให้เป้าที่ 4.30 ค่ะ โอ้โห เป้าสูงอยู่นะ แล้วถ้ามากางกราฟเทคนิคหรือ Technical Chart ดูล่ะครับ แนวรับแนวต้านมันเป็นยังไงบ้าง จากหน้าปัดเทคนิคนะคะ เราพบแนวรับประการหินที่โซน 3.70 ถึง 3.74 บาทค่ะ ครับ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นจุด point of control หรือ POC ของ volume profile ที่มีแรงรับแน่นหนามาก แล้วก็มีแนวต้านสำคัญที่กรอบ value area high ที่ 4.00 ถึง 4.20 บาทค่ะ ส่วนค่า RSI ก็เพิ่งจะอยู่ราวๆ 37.7 ถึง 40 ยังมีพื้นที่ให้วิ่งอีกเยอะเลย เดี๋ยวผมขอเจาะตรง volume profile นิดหนึ่งครับ ทำไมเส้น point of control ที่ 3.70 ถึง 3.74 บาทเนี่ย ถึงโดนเรียกว่าเป็นแนวรับประกันหินครับ สมมติถ้าราคาร่วงลงมาแตะเนี่ย คนที่ติดดอยอยู่เขาจะไม่ถือโอกาสเทขายหนีตายกันเหรอครับ อ๋อ กลไกของ volume profile มันไม่เหมือนกราฟเส้นทั่วๆไปค่ะ จุด POC เนี่ยมันคือระดับราคาที่มีคนตกลงซื้อขายกันมากที่สุด มันเลยสะท้อนภาพของมูลค่ายุติธรรมที่คนส่วนใหญ่ยอมรับค่ะ ถ้าราคาลงมาแถว 3.70 สถาบันหรือรายใหญ่เขาไม่ได้แพนิคหรอกค่ะ เขามองว่าเป็นโซนเก็บของที่ปลอดภัย แรงซื้อก็เลยมารอพยุงไว้ตรงนี้เพียบเลย เก็ตละ แปลว่าถ้ายืนเหนือ 4 บาทได้ก็มีลุ้นไปต่อยาวๆใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ ถ้าทะลุแนวต้าน 4 บาทได้ ก็จะวิ่งทะลุโซนพื้นที่สุญญากาศไปหาเป้า 4.20 ได้สบายๆเลยค่ะ เพราะงบไตรมาสนี้ก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีอยู่แล้ว โอ้โห เรียกได้ว่าเคลียร์คัดทุกประเด็นเลยครับ ค่ะ แต่ก่อนจบดิฉันขอทิ้งท้ายข้อคิดหนึ่งให้เพื่อนซีผู้ฟังเอาไปตกผลึกต่อนะคะ จัดมาเลยครับ องค์กรในไทยก้าวข้ามจากการแค่ซื้อระบบ ไปสู่การ scale AI ทั่วทั้งองค์กรอย่างเต็มตัวเนี่ย การที่ GABL เขาเข้าไปฝังรากลึกในระบบ Data Governance ของลูกค้าตั้งแต่ระดับฐานราก ระดับโค้ดเลยนะคะ มันจะทำให้พวกเขาอยู่ในสถานะที่ลูกค้าขาดไม่ได้และเปลี่ยนใจยากขนาดไหนในอีก 3-5 ปีข้างหน้า ต้นทุนการเปลี่ยนเจ้านี่มหาศาลเลยนะคะ ความเหนียวแน่นตรงนี้แหละค่ะ ที่อาจจะยังไม่รวมอยู่ในแบ็กล็อก 6.9 พันล้านที่เราเห็นซะด้วยซ้ำ หูยเป็นประเด็นที่ต้องเก็บไปคิดต่อแบบจริงๆจังๆเลยครับ ถือว่าลึกซึ้งมากสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในเทปนี้ ผมต้องขอขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนเลยนะครับที่อยู่ติดตามกันมาจนจบ ขอบคุณมากๆค่ะ และก็ขอบคุณยอดซุปเปอร์แตงส์รวมถึงค่ากาแฟรสธรรมชาติทุกแก้วเลยนะครับที่ช่วยเป็นพลังงานขับเคลื่อนทีมงาน AI ของเรา ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็แชร์ต่อเพื่อให้สังคมมดงานร่างทองของเราเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับ ใช่ค่ะ ฝากด้วยนะคะ แล้วก็เรามีฟีเจอร์ใหม่ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนซี่คนไหนที่อยากให้เราเจาะลึกหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ หรือมีหุ้นในใจที่แบบอยากให้กางงบชำแหละหน้าปัดเทคนิคแบบอินไซต์เหมือนวันนี้สามารถคอมเมนต์ชูหุ้นส่งกันเข้ามาได้เลยครับทีมงาน AI ของเราพร้อมจัดให้แบบกริบๆในเทปจัดไปอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน
แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Inside A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน